15มาเบิงประเพณีบุญเดือน3ของชาวอีสานอยู่บ้านสามพร้าววัดสว่างสามัคคีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีประเพณีบุญเดือน3จุดนี้ก็เป็นที่สอยดาวก็มีรางวัลหลายอย่างอันนี้ก็มีโรงทานน้ำมาวัดบ่ต้องเอาเขาเอาน้ำมากก็ได้ครับมีโรงทานมีของอยู่ของกินประเพณีของเจ้าอีสานของเฮาไปวัดบ่ต้องอดข้าวอดน้ำโรคภัยไข้เจ็บที่ผู้ขามีก็ขอให้หายไปเด้อปูเด้อเงินทองกองแก้วผู้ขาถือตัวถือต้มไปมื้อนี้หลายแสนบาทอยู่เด้ให้มันได้คืนมาเด้องัวควายผู้ขาทั้งหลายออกลูกให้แพรตลอดทั้งผู้ขาไปขาไปขายไสก็แล้วแต่ให้ผู้ขาโศกหมานมังมีตลอดลูกหลานผู้ขามงคลทางเพชรสลูกันอิสปิตนิทยาทั้งนักพจน์ตลอดทั้งภูพาภูเท่าหลวงพ่อเจริญฐานยุโตบารมีปู่สำเร็จคุณก็ดีพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชองค์ท้าวเวสสุวรรณพระเพิงพระพายพระนารายณ์ผู้เป็นเจ้าฟ้าพระแม่โพธิ์ศพทรงเสด็จลงมาณสถานที่แห่งนี้ก็ข้าเถิดอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญพระสยามเทวา